ฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าเป็นการดีที่จะขอบพระคุณพระยาเวข้าแต่องค์ผู้สูงสุดที่เราทั้งหลายจะร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์และที่เราทั้งหลายจะประกาศความรักอันมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้าและจะประกาศความซื่อสัตย์ของพระองค์ในกลางคืนด้วยพินสิบสายและพินใหญ่และด้วยเสียงพินเขาคู่ข้าแต่พระยาเวพระพระองค์ทรงทำให้ข้าพระองค์ยินดีด้วยพระราชกิจของพระองค์ข้าพระองค์จะร้องเพลงด้วยความยินดีเนื่องด้วยผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ข้าแต่พระยาเวพระราชกิจของพระองค์ยิ่งใหญ่นักพระดำริของพระองค์สุดลึกล้ำพระเจ้าวันนี้เราจะเข้ามาด้วยหัวใจที่ชื่นบานเป็นสิ่งดีที่คนของพระเจ้าทั้งหลายจะถวายสาธุการแด่พระองค์ด้วยเสียงแห่งความชื่นชมยินดีเป็นสิ่งดีที่พระคำของพระเจ้าได้บันทึกไว้ว่าเป็นสิ่งดีที่เราทั้งหลายนั้นจะถวายสาธุการแด่พระเจ้าด้วยเครื่องดนตรีและปากของเราจะประกาศถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ในเวลาเช้าและปากของเราจะประกาศถึงความซื่อสัตย์ของพระองค์ในเวลากลางคืนข้าแต่พระเจ้าทั้งเวลาเช้าเวลากลางคืนจิตใจเราหันมุ่งตรงไปที่พระองค์จิตใจเรามุ่งไปที่พระเจ้าสายตาเราจ้องจับอยู่ที่พระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ให้เรามีหัวใจเหมือนดาวิดที่อยากจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ตลอด24ชั่วโมงขอพระนามของพระองค์นั้นเป็นที่ยกย่องสรรเสริญขอพระนามของพระองค์ได้รับเกียรติสูงสุดเหนือแผ่นดินโลกนี้และได้รับเกียรติสูงสุดในแผ่นดินสวรรค์ถ้าเราทั้งหลายจะโห่ร้องและขับร้องด้วยเสียงเพลงด้วยเสียงอธิษฐานและเสียงวิงวอนแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดและจะสรรเสริญในพระราชกิจของพระองค์และทุกสิ่งที่พระหัตถ์ของพระองค์ได้ทรงกดกระทำในชีวิตของเราและในชีวิตของผู้คนมากมายในโลกนี้เราจะร้องในความยิ่งใหญ่ของพระองค์เราจะร้องในความยิ่งใหญ่ของพระองค์และเราจะร้องในความยิ่งใหญ่ของพระองค์จะร้องและเราจะร้องจะร้องความรักของเราที่มีในชีวิตฉันเราจะร้องเราจะร้องถึงพระราชกิจพระองค์เราจะร้องการความรักมันคงของเราเราจะรอจิตวิญญาณเราจะรอประกาศความรักมันคงเราจะรอจิตวิญญาณเราจะรอThank you.
สักตาไทยโลกรู้ว่าโลกยิ่งใหญ่ทรงเพียงไรจิตวิญญาณเราร้องเฮ
ทุกเกิดความกันพระองค์ทรงสร้างดาวบนฟ้าและทรง
พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ล้ำเลอเลิศในขณะเดียวกันพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้ทรงรักเราเสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลงฮาเลลูยาให้เราเข้ามาถวายการสรรเสริญแด่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้นี้ผู้ทรงรักเราพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่อยู่ท่ามกลางเราHallelujah.
ยกย่องเราเป็นพระเจ้าอยู่เหนือทั่วโลกาเป็นพระเจ้าอยู่เหนือทั่วโลกายกชูพระสิ่งที่อยู่ในชีวิตของเราด้วยและเมื่อเราประกาศพระนามอโดนายปัญหาจะเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยลงไปในชีวิตของเราท่านอยากจะเห็นปัญหาจิ๊บจ้อยลงไปในเวลานี้ไหมครับให้เราประกาศอโดนายพระนามของพระองค์ด้วยกันในเวลานี้เราโห่ร้องพระนามของพระองค์อโดนายอโดนายอโดนายI'm gonna make you mine.
ทั้งหลายI'm gonna get you started.
ให้เราออกมาเต้นรำถวายแด่พระเจ้าด้วยกันให้เราชวนคนข้างๆมาถวายคำสรรเสริญและการเต้นรำต่อหน้าพระทัยพระเจ้าของเราพระเทพเป็นการดีที่สรรเสริญพระเจ้าด้วยบทเพลงแด่พระเจ้าผู้สูงสุดเพื่อประกาศความรักและความสื่อตรงตลอดวันและตลอดจึงร้องเพลงด้วยยินดีที่ได้ทรงทำความยิ่งใหญ่ในการงานของพระองค์เอโลฮิมบาลูคาเชฮาเลลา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 I'm not afraid to die.
าถึงบอกว่านมัสการพระเจ้าเราจะแข็งแรงขึ้นและปอดเราจะแข็งแรงขึ้นและหัวใจของเราก็จะแข็งแรงขึ้นด้วยฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าต่อบทเพลงนี้ที่มาจากสดุดีบทที่92ที่พระองค์บอกว่าแต่พระองค์จะยกชูเขาของข้าพระองค์ขึ้นอย่างเขาวัวกระทิงพระองค์ทรงเทน้ำมันใหม่บนข้าพระองค์ข้าแต่พระยาเวเพราะนี่แน่ศัตรูของพระองค์เพราะนี่แน่ศัตรูของพระองค์จะพินาศผู้ที่ทำความเชื่อทุกคนจะกระจัดกระจายไปตาของพระเจ้าจะเห็นความพ่ายแพ้ของพวกศัตรูหูของข้าพระองค์จะได้ยินถึงความล่มจมของคนที่ชั่วที่ลุกขึ้นต่อสู้ข้าพระองค์คนชอบธรรมจะงอกงามอย่างต้นอินทผลัมเขาจะเจริญขึ้นอย่างต้นสนสีดาในเลบานอนและซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวและงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้าของเรามันยังออกผลเมื่อแก่แล้วมันมีน้ำเลี้ยงเต็มและเขียวสดอยู่เพื่อแสดงว่าพระยาเวนั้นเที่ยงธรรมพระองค์ทรงเป็นศิลาของข้าพระองค์ในพระองค์ไม่มีความอธรรมเลยฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายพี่น้องเราตอบสนองต่อสดุดีบทที่92นี้บอกว่าท่านจะอยู่ในพระนิเวศและท่านจะรุ่งเรืองขึ้นท่านจะเจริญเติบโตขึ้นเหมือนต้นสนซีดาเลบานอนท่านจะมีน้ำเลี้ยงอยู่เสมอแม้แก่แล้วท่านก็ยังจะออกผลได้เพราะพระเจ้าทรงเป็นน้ำเลี้ยงในชีวิตของเราทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าพระองค์เป็นความยินดีเป็นความเปรมปรีกับข้าพระองค์และเราทั้งหลายจะอยู่ในพระนิเวศของพระองค์และเราจะรุ่งเรืองขึ้นเราจะถวายความสรรเสริญแด่พระองค์ตลอดนิรันดร์ฮาเลลูยาทรงเป็นความชอบธรรมของเราทรงเป็นพระกำลังทรงเป็นการอวยพรของเราจิตใจข้าจะยินดีจิตใจข้าจะเปรมปรีในพระนิเวศพระองค์เราจะรุ่งเรืองจะเติบโตดังสนแห่งเลบานอนที่สูงโตขึ้นที่92ตกลงมาในใจของเราตกลงมาในจิตใจของเราโอ้ฮูฮูฮูให้พระคำลงมาในใจของเราโอ้ลงมาในใจเราสร้างพื้นแผ่นดินและนา
Baruch Adonai.
พระพรขอพระพรจงมี
Oh,
ทรงบริสุทธิ์พระองค์ทรงเป็นพระเมสสโปดกผู้ถูกปรงพระชนและพระองค์นั้นได้ฟื้นคืนพระชนและประทับอยู่บนบัลลังก์แห่งสวรรค์พระองค์ผู้ทรงดำรงพระชนอยู่ในการก่อนพระองค์ผู้ทรงฟื้นคืนพระชนและอยู่ในปัจจุบันและพระองค์ผู้กำลังเสร็จมาเราทั้งหลายอยากจะสรรเสริญพระนามของพระองค์เพราะบรรดาทุกหัวเข่าบนสวรรค์ก็อยากจะสรรเสริญและก้มกราบนมัสการพระองค์และบนแผ่นดินโลกทุกลิ้นทุกหัวเข่าจะสรรเสริญพระองค์และถวายเกียรติแด่พระองค์และยกย่องพระนามของพระองค์และสรรเสริญว่าบริสุทธิ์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 พอบนสวรรค์นั้นไม่มีการค่ำครวญหรือการร้องไห้เพราะพระองค์ทรงเป็นสิงห์แห่งยูดาห์เชื้อสายแห่งกษัตริย์ดาวิดพระองค์เป็นผู้ที่มีชัยชนะแล้วที่บนกางเขนที่เราจะโห่ร้องสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาวันนี้เราอย่าได้อยู่ในความกลัวจงเข้าไปด้วยความกล้าไปที่พระที่นั่งแห่งพระกรุณาของพระเจ้าเพราะวันนี้เราไม่ได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่ได้เห็นใจในความอ่อนแอของเราแต่พระองค์ได้ทรงถูกทดลองใจเหมือนกับเราทุกประการแต่พระองค์ก็ยังปราศจากความบาปเพื่อจะช่วยเหลือเราได้ในเวลาที่เราต้องการวันนี้อย่าให้ความกลัวนั้นเข้ามาเกาะอยู่ในหัวใจของท่านจงเข้าไปด้วยความกล้าเพราะความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ก
ขจัดซึ่งความกลัวเพราะผู้ที่มีความกลัวนั้นย่อมมีความรักที่ไม่สมบูรณ์แต่ความรักของพระเจ้านั้นได้ขจัดความกลัวเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานจิตที่ขาดกลัวแต่ประทานจิตที่กอบด้วยฤทธิ์ความรักและการรู้จักบังคับตัววันนี้ความรักของพระเจ้าจะเป็นอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดที่ศัตรูจะต้องกลัวเพราะว่าเราทั้งหลายนั้นจะได้รับความรักของพระองค์เวลานี้ให้เราได้รับความรักของพระเจ้าที่เข้ามาโอบล้อมและพระองค์ได้ทรงเชิดชูเราทั้งหลายด้วยน้ำมันแห่งความโปรดปรานและการเจิมของพระเจ้านั้นทำให้เราได้รับการปลดปล่อยจากแอกและพันธการทั้งปวงเพราะการเจิมของพระองค์นั้นจะเป็นผู้ที่ยกชูเขาของเราดังเขาวัวกระทิงและการเจิมของพระองค์นั้นจะหักแอกแห่งพันธการทั้งสิ้นวันนี้ให้เรารับการเจิมของพระเจ้าแล้วรับการอวยพรของพระเจ้าวันนี้ศัตรูจะไม่สามารถที่ถ่วงรั้งเราได้ต่อไปแต่พระเจ้าเป็นผู้ที่มีชัยชนะเหนือชีวิตของเราทั้งหลายให้เรายกย่องต่อพระนามของพระองค์ว่าพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระเจ้าทรงดำรงอยู่เป็นนิจและพระองค์ผู้กำลังเสร็จมาเราจึงสรรเสริญต่อพระนามของพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยาระหว่างที่เรานมัสการอยู่พระเจ้าให้การสำแดงแก่ข้าพเจ้าเป็นภาพสองภาพภาพแรกข้าพเจ้าเห็นลมพายุที่พัดพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้โหมพัดกระหน่ำในผืนแผ่นดินไทยพระเจ้าสำแดงว่านี่คือพายุแห่งความรักของพระองค์พายุนี้จะไปทุกที่และพายุนี้จะพัดเข้าไปในหัวใจของเราพระองค์ปรารถนาที่จะพาความรักของพระองค์โหมกระหน่ำเข้าในชีวิตของเราและโอบล้อมชีวิตของเราและภาพที่สองที่ข้าพเจ้าเห็นเป็นภาพของการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์และพร้อมกับเหล่าทูตสวรรค์ข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์ที่ได้สำแดงความพร้อมทูตสวรรค์ได้ถือเขียวและพระเจ้าก็ให้เห็นภาพของประเทศไทยที่เป็นทุ่งนาที่เหลืองอลามข้าพเจ้าได้ยินคำว่าสำเร็จแล้วนี่คือเวลาที่พระองค์ได้รอคอยที่จะกระทำน้ำพระทัยของพระองค์นั้นพระเจ้าว่าสำเร็จแล้วและให้เราทั้งหลายร่วมกับพระองค์ในสิ่งนี้ที่พระเจ้าได้สำแดงสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาให้เราให้ฐานขอการประทับตาสิ่งนี้ไว้เพราะโดยฤทธานุภาพแห่งกางเขนของพระองค์และพระฤทธิ์ที่หลั่งไหลของพระองค์นั้นคือการสำเร็จแล้วที่พระองค์ได้กล่าวเช่นนั้นเราขอประทับตาสิ่งนี้ไว้เพราะสิ่งนี้คือพันธสัญญานิรันดร์ของพระเจ้าที่พระองค์ได้เป็นผู้ที่เป็นแกะที่ถูกนำไปฆ่าเพื่อถ่ายชีวิตเราทั้งหลายและพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทำให้เราทั้งหลายนั้นได้กลับมาคืนดีกับพระองค์และเราทั้งหลายนั้นพ้นจากการเป็นทาสเข้าสู่ความเป็นไทยในพระองค์ให้เราสรรเสริญต่อพระนามของพระองค์และเรามั่นใจในสิ่งนี้คือความสำเร็จที่พระเจ้าได้ประทานให้กับเราฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าคนของเขาจะเสด็จ
ควรทุกคำสรรเสริญ
Hallelujah.